พาคุณผู้ชมไปเที่ยวแหมวันนี้เราไปเที่ยวกันตั้งแต่เบรกแรกเลยดีค่ะนะคะ ไปที่จังหวัดลำปาง ตอนนี้เนี่ยเขาจะจัดงานรำลึกวันประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปางครั้งที่ 16 นะคะประจำปี 2558 พร้อมกับจัดแสดงนิทรรศการที่คุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นที่ไหนนั่นก็คือนิทรรศการรถม้าพระที่นั่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบค่ะบรรยากาศการจัดงานรำลึกวันประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปางครั้งที่ 16 ที่บริเวณหน้าอาคารสถานีรถไฟนครลำปางปีนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวคับข้างนะคะดูจากภาพก็รู้เลยว่าโอ้โหผู้คนเนืองแน่นจริงๆมีนายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน59รูปเพื่อรำลึกถึงวันประวัติศาสตร์ที่รถไฟรถม้ามาถึงจังหวัดลำปางครั้งแรกเมื่อวันที่1เมษายน2459นะคะพร้อมกับเปิดนิทรรศการประวัติศาสตร์อาคารสถานีรถไฟนครลำปาง100ปีแล้วก็จะมีการร่วมชมการแสดงชุดรถม้าคำขวัญลำปางคำอ้ายโอเคใครอยากรู้เนี่ยต้องไปชมนะคะว่าคำอ้ายโอเคคืออะไรจากคณะจุมสรีซึ่งประพันธ์คำร้องแล้วก็ท่าระบำนะคะโดยอาจารย์ศักดิ์ สรัตนชัยและจะมีการรับประทานอาหารเช้าร่วมกันบริเวณหน้าอาคารสถานีรถไฟนครลำปางนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าเป็นบรรยากาศนะคะก็เหมือนกับว่าลำปางเนี่ยพูดขึ้นมาก็ต้องคิดถึงรถม้านะคะช่วงค่ำค่ะนายธานินทร์ สุภาแสงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางจะเป็นประธานในพิธีเปิดงานรำลึกวันประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปางครั้งที่ 16 ตอนลำปางเปิดสกาดโอ้โหชื่อน่ารักมากอันนี้เปิดไปแล้วนะคะนี่แหละรถม้าก็เคลื่อนขบวนกันออกมานะคะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั่งมาด้วยเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันประวัติศาสตร์รถไฟรถม้าลำปางนั่นเองท่านก็นั่งขบวนรถม้าร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและก็สื่อมวลชนนะคะโอ้โหชาวต่างชาติชอบกันใหญ่ก็มีกว่า30คันเลยค่ะสำหรับรถม้าก็เคลื่อนขบวนจากบริเวณขวงนคร5แยกหอนาฬิกาไปยังสถานีรถไฟนครลำปางค่ะนอกจากนี้ภายในงานยังจัดแสดงนิทรรศการรถม้าพระที่นั่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ5รอบ60พรรษานะคะใครอยากเห็นไปดูได้ที่จังหวัดลำปางเลยแล้วก็จะมีนิทรรศการภาพถ่ายวิถีชีวิตของชุมชนชาวลำปางที่เขาผูกพันกับรถไฟรถม้ามามากกว่า99ปีแล้วยังได้ร่วมชมการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุด99ปีรถม้ารถไฟใช้ไหลเปิดสกัดและก็มีการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากสุนทราภาเพลินนะคะซึ่งสร้างความประทับใจให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่เข้าชมงานกันเป็นอย่างมากนี่ถือเป็นการเปิดตัวนะคะของจังหวัดลำปางที่ถือว่าเป็นเมืองรองนะแล้วก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวหลักในจังหวัดภาคเหนือลำปางเคยบ่นหลายครั้งว่าเหมือนเป็นเมืองผ่านนะคะคนรู้จักแค่ว่าอ่ะมีรถม้าแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดลำปางยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่นะดังนั้นนี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของจังหวัดลำปางนะคะแล้วก็หลังจากนี้น่าจะมีการเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวกันให้คุณผู้ชมได้สนใจมีความสนใจที่จะไปเที่ยวจังหวัดลำปางกันมากขึ้นด้วยใช่ค่ะฉันแนะนำให้แต่งกายด้วยผ้าไทยผ้าพื้นเมืองจะได้อารมณ์ในการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอารมณ์เปิดสกาดใช่เปิดสกาดย้อนยุคกันไปนะคะท่องเที่ยวเอาล่ะ